ทรัพยากรน้ำมีจำกัดควรใช้อย่างรู้คุณค่าพิมาเฟล็กซ์มัลติไพป์ท่อน้ำคุณภาพสูงสะอาดปลอดภัยไร้การรั่วซึมแก้ปัญหาการสูญเสียน้ำกระบวนการทำงานไม่ใช้ไฟฟ้าประหยัดค่าไฟลดการใช้พลังงานเริ่มต้นการติดตั้งด้วยการกรีดผนังแบบไร้ฝุ่นไม่สร้างมลพิษแม่นยำและถูกต้องท่อพิมาเฟล็กซ์ดัดโค้งได้ยืดหยุ่นดีแต่แข็งแกร่งตัดต่อได้ตามขนาดที่ต้องการใช้ลดการสูญเสียวัตถุดิบติดตั้งสะดวกง่ายรวดเร็วประหยัดเวลาและต้นทุนในการทำงานใช้ไหมพันเกลียวที่มีความทนทานใช้งานง่ายไม่รั่วซึมหมดกังวลเรื่องน้ำรั่วซึมด้วยคุณภาพการทดสอบแรงดันพร้อมการรับประกันทั้งระบบจากประเทศเยอรมนีเป็นเวลา10 ปีมูลค่าการรับประกัน2 ล้านยูโรท่อพิมาเฟล็กซ์มัลติไพป์คุ้มค่ามากกว่าที่คิดใช้ได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยข้อต่อชนิดเดียวกันไม่ใช้กาวในการเชื่อมต่อท่อจึงปลอดภัยจากสารระเหยติดตั้งสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายไม่รั่วซึมมั่นใจในการรับประกันPimaFlex Multipipe Simply the best